สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hit Team Channel นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla วันนี้นะครับเราจะอยู่ใน Playlist ของ Tip and Trick นะครับสำหรับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับพอดีว่านะครับผมนะครับได้เจอปัญหานะครับจริงๆผมเคยเจอปัญหานี้นะครับมานานแล้วนะครับแล้วก็ได้กลับมาเจออีกนะครับในเรื่องของเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งปัญหานี้นะครับก็คือทำให้เราไม่สามารถนะครับรันในเรื่องของ MySQL ได้นะครับเพราะเวลาเราเปิดเซอร์วิสเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปิด2ตัวซึ่งเป็นเซอร์วิสของ Apache 1ตัวแล้วก็เป็น MySQL 1ตัวใช่ไหมครับแต่ว่าพอมันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเราจะสามารถรันในส่วนของ Apache ได้แต่เมื่อเราคลิกในเรื่องของเซอร์วิส MySQL เนี่ยมันก็จะขึ้นฟ้องว่า MySQL shutdown นะครับดังนั้นวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เจอปัญหาในเรื่องของ MySQL shutdown แบบนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะกลับมาใช้นะครับในเรื่องของเว็บเซิร์ฟเวอร์ SAMP ตัวเดิมได้นะครับโดยที่ไม่ต้องทำการติดตั้งใหม่นะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปติดตามชมกันได้เลยครับผมไปดูกันเลยโอเคครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับถึงการแก้ปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เป็น XAMPP หรือ SAMP นะครับซึ่งตัวผมเองก็ใช้ตัว SAMP เนี่ยมานานแล้วนะครับซึ่งผมเคยเจอปัญหานี้นะครับมานานแล้วเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้เจอมานานกลับมาเจออีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงวิธีการแก้ไขปัญหานี้นะครับซึ่งจริงๆก็มีคลิปอื่นที่เขาแนะนำไว้แต่ว่าบางคลิปเนี่ยก็จะแนะนำได้ไม่ครบนะครับวันนี้ก็เลยจะพยายามพูดในครบทุกด้านเวลาแก้ไขปัญหานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูก่อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเวลาเราติดตั้งตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมีตัวไอคอนนะครับที่อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปแบบนี้นะครับก็ให้เราทำการนะครับคลิกเปิดตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะของผมมี2ตัวที่เป็น XAMPP เวอร์ชัน7423กับเซิร์ฟเวอร์7423คือมันตัวเดียวกันแต่ว่าผมแยกออกเป็น2อันนะครับตัวนี้ผมจะรันด้วยเซิร์ฟเวอร์7423นะครับเพราะว่าตัวนี้จะใช้ชื่อเดียวกับโฟลเดอร์ที่เก็บ SAMP นั่นเองนะครับโอเคผมดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับเมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นหน้า Control Panel ของ SAMP ใช่ไหมครับปกติเราก็จะเปิดรันตัว Start ตัวนี้นะครับของ Apache เราคลิก Start แบบนี้นะครับซึ่งถ้าพอร์ตทำงานก็จะถือว่าทำงานตามปกตินะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ MySQL แบบนี้เราก็จะ Start แบบนี้นะครับถ้าปกติมันก็จะทำงานตามปกติแต่ว่าเห็นไหมครับว่าตอนนี้พอมันเกิดปัญหาปุ๊บมันก็จะเกิด Error นะครับ MySQL shutdown แบบนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งปัญหานี้จริงๆผมยังบอกไม่ได้ด้วยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของที่ผมทำด้วยเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น SAMP เนี่ยหลายตัวสวิตช์ไปสวิตช์มาก็อาจจะทำให้เกิด Error อันนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันทำให้ผมไม่สามารถรัน MySQL ของตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆปิดเซอร์วิสให้หมดก่อนก็ได้นะครับเป็นแบบนี้จากนั้นนะครับคลิกในส่วนของตัวที่เป็น config แบบนี้นะครับแล้วก็ไปในส่วนที่เป็น bound นะครับคลิก bound ขึ้นมานะครับโอเคแบบเราก็จะได้แบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่มั่นใจในเรื่องนี้นะครับก็สามารถนะครับไปที่โฟลเดอร์ของตัวที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราได้นะครับในที่นี้ผมเป็นไดดีตัวนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์7423ผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นหาโฟลเดอร์ที่เป็น MySQL แบบนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเข้าที่เดียวกับตอนที่เราคลิกจากตรงนี้เหมือนกันนะครับก็คือตำแหน่งเดียวกันคือจะได้แบบนี้นะครับโอเคทีนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องทำการนะครับแบ็กอัพในส่วนของตัวที่เป็นตัว Database ของเราก่อนซึ่งตัว Database ของเราเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Data ตัวนี้นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับจะเห็นว่ามันก็จะมีโฟลเดอร์ที่เป็นงานของเราเนี่ยคือ Database ทั้งหมดอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับก็ให้เราทำการแบ็กอัพตัวนี้ก่อนนะครับก็คือการเก็บตัวนี้ไว้ก่อนโดยการรีเนมชื่อของตัวโฟลเดอร์นี้นะครับรีเนมแล้วก็อาจจะเป็น O ก็ได้ครับตัวนี้แบบนี้นะครับโอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ Data นะครับเป็น Data-O แล้วนะครับผมจากนั้นให้เรา Create นะครับโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับคลิกขวานะครับจากนั้น New นะครับเลือกโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์ตั้งชื่อคือชื่อเดียวกับตัว Data ได้เลยนะครับData แบบนี้นะครับเราจะได้แบบนี้นะครับโอเคเราจะได้เป็นโฟลเดอร์ Data กับโฟลเดอร์ O แบบนี้ถูกไหมครับตัวที่เราจะใช้ตอนนี้ก็คือจะเป็นโฟลเดอร์ที่เป็น Data นะครับโอเคต่อไปนะครับเราจะไปเอาตัว Backup นะครับต้องบอกว่าตัว MySQL เนี่ยเขาจะมีตัว Backup ไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับนั้นเราสามารถที่จะไปเอาตัว Backup มาได้แต่ว่าตัว Backup เนี่ยมันจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัวแรกเป็นค่าแรกนะครับตั้งแต่ที่เราทำการติดตั้งในส่วนของตัวที่เป็น SAMP นะครับดังนั้น
ถ้าสมมุติในกรณีนะครับเพื่อนๆมีการตั้งพาสเวิร์ดของ root แล้วนะครับก็ต้องมีการไปแก้ไขอีกครั้งหนึ่งสำหรับการที่เรานำแบ็กอัพมาใช้แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้มีการตั้งพาสเวิร์ดของ root นะครับก็จะสามารถใช้งานตามปกติได้ทันทีเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับโอเคให้เราเดี๋ยวมาคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์แบ็กอัพแบบนี้นะครับจากนั้น Copy ทั้งหมดเลยนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็เลือก Copy นะครับ Copy แบบนี้นะครับเลือก Copy แบบนี้นะครับ Copy นะครับจากนั้นนำที่เรา Copy ทั้งหมดนะครับไปวางในโฟลเดอร์ Data อีกทีหนึ่งวางแบบนี้นะครับคลิกขวานะครับแล้วก็วางลงไปนะครับเพจลงไปแบบนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวที่เป็น Backup มาไว้ในโฟลเดอร์ Data แล้วนะครับจากนั้นนะครับให้เรากลับมาที่โฟลเดอร์ MySQL อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราต้องใช้ไฟล์หนึ่งนะครับในส่วนของตัวโฟลเดอร์ O ตัวที่เราทำการ rename เอาไว้นะครับให้เราดับมันคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับสกอร์ลงมานะครับมาที่ไฟล์ที่ชื่อว่า ibdata 1 ตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นไหมเอ่ยนะครับตัวนี้นะครับ ibdata 1 ตัวนี้นะครับให้เราทำการ copy ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมซูมออกหน่อยนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็ทำการcopy นะครับcopy ไฟล์นี้นะครับจากนั้นก็กลับไปที่ MySQL อีกครั้งหนึ่งนะครับไปในส่วนของโฟลเดอร์ Data นะครับโฟลเดอร์ Data จากนั้นก็วางไฟล์ตัวนี้ลงไปที่เราได้ทำการ Copy นะครับวางไฟล์ลงไปแบบนี้นะครับเขาก็ถามว่าเราต้องการเขียนทับไหมเราก็โอเคได้เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของตัวที่เป็น Backup มาแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราจะกลับมาที่ในส่วนของตัวที่เป็นตัว Data อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปนะครับให้เรากลับมาที่ในส่วนของ Data O อีกทีหนึ่งนะครับดับคลิกเข้าไปนะครับทีนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าตัวเซิร์ฟเวอร์เพื่อนๆเนี่ยถ้ามีการทำตัว Database เอาไว้เนี่ยมันก็จะมีชื่อโฟลเดอร์นะครับหลากหลายเลยนะครับตามสายงานหรือตามDatabase เพื่อนๆตั้งชื่อเอาไว้นะครับก็ให้เราทำการ Copy นะครับในส่วนของตัวที่เป็นDatabase ของเพื่อนๆนะครับกลับขึ้นมานะครับสมมติว่าผมCopy ให้หมดเลยในส่วนที่ผมเป็นงานของผมนะครับผมCopy ไปนะครับแบบนี้อย่างนี้นะครับต้นน้ำแบบนี้สมมติเป็นเท่านี้นะครับผมก็จะทำการคลิกขวานะครับเราไม่ต้องเอา3โฟลเดอร์นี้นะครับเราเอาเฉพาะตัวที่เป็น Database ที่เราได้เคยสร้างเอาไว้ในตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับทำการ Copy ขึ้นมานะครับShow More Option แล้วก็ Copy แบบนี้นะครับจากนั้นก็กลับไปที่ MySQL อีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่โฟลเดอร์ Data นะครับให้เราทำไฟล์ที่ให้เรานำไฟล์ที่เรา Copy เมื่อกี้นะครับวางลงไปอีกทีหนึ่งนะครับเพจลงไปนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนตัวที่เป็น Database ของชุดเก่าด้วยนะครับแล้วก็เราจะได้ในเรื่องของตัว Backup ของตัวโฟลเดอร์ Data มาด้วยนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราย่อไว้ก่อนนะครับดึงลงมานิดนึงนะครับทีนี้นะครับก็ให้เรากลับมาในส่วนของตัวที่เป็น Control Panel ของ SAM อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เราลอง Start Apache ครั้งหนึ่งนะครับStart แบบนี้นะครับจากนั้นก็คลิก Start ในส่วนของ MySQL อีกครั้งหนึ่งนะครับStart อีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ยตัว MySQL ของเราเนี่ยคือรันตามปกติแล้วนะครับทีนี้มันจะมาในเรื่องของ2ทางแล้วนะครับในส่วนนี้ก็คือกรณีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับไม่ได้มีการตั้งค่าในส่วนของตัวพาสเวิร์ดของ root เอาไว้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ผ่าน localhost ได้ตามปกติทันทีนะครับมันจะสามารถใช้งานได้ทันทีแต่ถ้าในกรณีนะครับอย่างของผมเนี่ยผมตั้งพาสเวิร์ดของ root เอาไว้นะครับเราเปิดขึ้นมาก่อนนะครับพิมพ์ localhost นะครับลองเทสในเรื่องงานหนึ่งนะครับของผมเป็นลักเรียน J4 ตัวนี้นะครับenter เข้าไปจะเห็นว่ามันยังเออร์เลอร์อยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนที่เราทำการติดตั้งตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ตอนแรกเนี่ยผมได้มีการตั้งพาสเวิร์ดของตัว root เอาไว้นะครับแต่ว่าพอเรานำแบ็กอัพมาใช้เนี่ยแบ็กอัพเนี่ยเขาจะไม่ได้เอาในเรื่องของการที่เราตั้งค่าของพาสเวิร์ด root เนี่ยมาด้วยดังนั้นเวลาเราเข้านะครับตัวคอนฟิกของตัว Joomla เนี่ยมันมีการระบุพาสเวิร์ดของ root เอาไว้ทำให้นะครับตัวพาสเวิร์ดมันไม่ตรงกันนั่นเองนะครับดังนั้นเราต้องไปทำการแก้ไขในเรื่องพาสเวิร์ดของ root ก่อนนะครับก็ให้เรานะครับเปิดขึ้นมาใหม่แท็บใหม่พิมพ์ localhost ตามปกติแบบนี้นะครับenter นะครับจากนั้นนะครับมาในส่วนของ php myadmin แบบนี้นะครับนะครับจากนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับให้เราคลิก go ได้เลยเพราะว่าตอนนี้มันใช้ตัว backup ซึ่งมันจะไม่มีพาสเวิร์ดของ root นะครับเราคลิก go เข้าไปนะครับโอเคทีนี้เราเข้ามาแล้วนะครับไปในส่วนของ user account ส่วนนี้นะครับผมคลิก user account นะครับ
จากนั้นนะครับมาในส่วนของ root นะครับที่เป็น localhost แบบนี้นะครับคลิกที่ชื่อนี้ได้เลยนะครับroot localhost นะครับคลิกเข้าไปโอเคพอเราคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บข้างบนนี้เขาจะมีในเรื่องของ change password อยู่ตรงนี้นะครับให้เราคลิก change password ได้เลยนะครับโอเคทีนี้ให้เพื่อนๆใส่พาสเวิร์ดนะครับเพื่อนๆต้องจำพาสเวิร์ดแรกที่ทำการติดตั้งให้ได้นะครับพาสเวิร์ดแรกนะครับในเรื่องของตัวที่ใส่ในเรื่องของตัว root เนี่ยต้องเอามาใช้ในส่วนของตรงนี้ด้วยถ้าใครจำไม่ได้นะครับเราสามารถไปเปิดดูในเรื่องของไฟล์ configuration ของตัว Joomla ได้มันจะมีการระบุในเรื่องของพาสเวิร์ดของ root เอาไว้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยก็ใส่ในส่วนนี้ได้เลยนะครับผมใส่เลยนะครับจากนั้นก็ใส่ครั้งหนึ่งจากนั้นก็คลิกที่ Go ได้เลยนะครับคลิกที่ Go แบบนี้นะครับลองกลับมาที่หน้าแรกอีกทีหนึ่งนะครับจากนั้นลองใส่พาสเวิร์ดที่เราใส่ดูโอเคตอนนี้นะครับพาสเวิร์ดเข้าสู่ในเรื่องของตัวที่เป็น phpMyAdmin ได้แล้วนะครับทีนี้ให้เรากลับมาที่ในส่วนของตัวที่เป็นเว็บที่เราทำงานไว้ในตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับให้เราลองรีเฟรชหรือว่า enter อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับพอเรารีเฟรชเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะสามารถเข้าสู่ในเรื่องของหน้าแรกตามปกติได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคผมปิดที่ไปนะครับสมมติว่าเกิดปัญหานะครับอันดับแรกคือให้เราคลิก config นะครับ browse นะครับ browse ขึ้นมานะครับมันจะเข้ามาสู่ในโฟลเดอร์ของ mysql ใช่ไหมครับจากนั้นนะครับให้เราทำการ rename โฟลเดอร์ data นะครับของตัวเดิมเนี่ยอาจจะเป็น data-o แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า data นะครับจากนั้นนะครับมาทำการ copy ไฟล์จากโฟลเดอร์ backup นะครับ copy ไฟล์ทั้งหมดนะครับในนี้นะครับ copy นะครับจากนั้นก็นำมาวางในโฟลเดอร์ data อันใหม่ในตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับก็กลับมาที่ในโฟลเดอร์ O นะครับโฟลเดอร์ O แบบนี้นะครับให้เรา copy นะครับไฟล์ที่ชื่อว่า ibdata1 ตัวนี้นะครับให้ copy ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็นำมาวางในโฟลเดอร์ data นะครับอีกทีหนึ่งมันจะให้เราทำการเขียนทับไฟล์นะครับทีนี้ตอนนี้เราเซตในเรื่องของตัว MySQL เสร็จแล้วนะครับก็มาสู่ในเรื่องของตัวที่เป็น Database ของเว็บไซต์ก็คือกลับมาที่โฟลเดอร์ data-o อีกทีหนึ่งนะครับก็ให้ copy นะครับชื่อโฟลเดอร์ที่เป็นงานของเพื่อนๆนะครับที่เป็น Database แต่ละตัวเนี่ยมีกี่ตัวก็ copy ตัวนั้นนะครับจากนั้น copy เสร็จก็มาวางในโฟลเดอร์ data อีกทีหนึ่งนะครับเท่านี้เองในส่วนของตัวที่เป็นโฟลเดอร์ของ MySQL นะครับจากนั้นเราก็มาลองเปิดเซอร์วิสตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะสามารถรันตัวMySQL ได้แล้วแต่ว่าในกรณีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีการตั้งพาสเวิร์ดก็ต้องเข้าไปสู่ในเรื่องของการแก้พาสเวิร์ดจาก localhost อีกทีหนึ่งนะครับ localhost แบบนี้นะครับlocalhost นะครับแล้วก็เข้า phpMyAdmin นะครับแล้วก็มาเลือกในส่วนของตัวที่เป็น user account นะครับ root localhost นะครับแล้วก็ change password นะครับจากนั้นก็ทำการใส่พาสเวิร์ดใหม่แล้ว go นะครับก็คือเป็นการเซฟในเรื่องของตัวพาสเวิร์ดที่เราตั้งค่าตั้งแต่ตอนแรกเอาไว้ให้มันเหมือนกันเท่านั้นเองจากนั้นเมื่อทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ลองมารีเฟรชอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะเข้าสู่ในเรื่องของตัวเว็บไซต์ที่เพื่อนๆทำไว้ได้ตามปกตินั่นเองนะครับก็เป็นขั้นตอนที่ไม่ได้ยุ่งยากนะครับแต่ว่ามันมีการต่างกันแค่2คนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยลองทำแล้วไม่ได้เพราะว่าลืมไปว่าตัวเองมีการตั้งพาสเวิร์ดตอนแรกนะครับคิดว่าเปลี่ยนเฉพาะไฟล์อย่างเดียวก็สามารถที่จะใช้งานได้ดังนั้นบางคนก็ยังเออร์เลอร์อยู่นะครับดังนั้นต้องนึกให้ได้ว่าตัวเองเนี่ยมีการตั้งพาสเวิร์ดไหมถ้ามีการตั้งพาสเวิร์ดต้องมาแก้ในเรื่องของ user password ของ root ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะทำการมา refresh ในเรื่องของหน้าแรกได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยต่อให้เราแก้ไฟล์ยังไงแต่ว่า password มันไม่ตรงกันเราก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับ database ได้อยู่ดีนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของการแก้ปัญหา MySQL shutdown นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับแล้วถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างได้เลยยังไงผมจะเข้ามาตอบอีกทีนึงนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ตามกันมาตลอดนะครับผมสวัสดีครับ